เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัดขอสงวนลิขสิทธิ์ตั้งแต่อดีตในป่าทึบลึกลับอันกว้างใหญ่มีแมลงหายากที่อาศัยแพร่พันธุ์อยู่ในสิ่งมีชีวิตมันมีชื่อว่าคุณในเซลล์ที่เต็มไปด้วยพิษมีซูเปอร์เอนไซม์เร่งปฏิกิริยาเมื่อยีนเกิดการกลายพันธุ์ภายใต้การทำงานของซูเปอร์เอนไซม์คุณจะพัฒนาในตัวโฮสต์ด้วยความเร็วนับล้านเท่าซึ่งเรียกว่าแมลงพิษเอเลี่ยนกล่าวกันว่าสิ่งมหัศจรรย์นี้สักวันหนึ่งจะปรากฏขึ้นในโลกนี้โดยบุรุษลึกลับฉันชื่อหลานเซียงถิงชอบศึกษาเกี่ยวกับแมลงรู้จักแมลงนับหมื่นชนิดและเพราะเหตุนี้จึงมักฝันร้ายทุกครั้งจะตกใจจนขวัญแทบหาย3 เดือนก่อนเขาไปปีนเขาพอกลับมาหน้าเขาก็พุพองอย่างเนี้ย
แล้วตาก็กลายเป็นอย่างนี้เลย ไปหาหมอมีชื่อทั่วประเทศก่อนแล้ว ได้ยินว่าคุณสามารถรักษาโรคแปลกประหลาดได้อะช่วยด้วยเถอะค่ะ คุณทำอะไรอะไข่ไก่นี่รักษาโรคได้เหรอ คุณรักษาได้จริงหรือเปล่าอะ แม่ เป็นไงบ้างลูก ผมรู้สึกดีขึ้นมาก ฮะดีขึ้นเหรอ มา ดูนี่ นี่มันคืออะไรอะมันเป็นแมลงชนิดหนึ่ง ตอนนี้ยังเป็นไข่นะพวกมันชอบ พวกมันชอบกลิ่นคาว พอได้กลิ่นไข่หรือชัยเข้าไป ตาเปล่ามองไม่เห็นหรอก เป็นอะไรลูก แม่ อะ ผ อะไร ม เห ม รอ องเห็นแล้ว มองเห็นแล้วเหรอ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณจริง ในโลกนี้มี ๆ พวกคุณนะ เรื่องประหลาดมากมาย ต่อไปอย่าไปเที่ยวป่าลึกที่เหลียวเจียงอีกนะ ที่มีคนส่งมาให้ ในภาพเห็นชัดเจนณมุมหนึ่งในมหาวิทยาลัย ขณะที่ชายกลุ่มหนึ่งกำลังรังแกผู้หญิง ก็มีงูตัวใหญ่ แม่ ออกมา กินข้าวเช้าค่ะ แล้วก็เกิดภาพเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อขึ้นค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เสียงถิง เรื่องนี้เนี่ยทำไมถึงไม่บอกให้แม่รู้ แม่ หนูก็ไม่ได้เจอเรื่องอย่างนี้ครั้งแรก ลูกเอ้ยถ้างั้น ดูนี่เห็นไหม จะแก้ตัวยังไง ก็ได้ หนูยอมรับ หนูปิดมันเองอะ หลันเสียงถิง อย่าให้คำพูดของแม่ฟังหูซ้ายออกหูขวาสิ โธ่แม่อะนี่ มีแม่ที่ไหนเหมือนแม่บ้างล่ะ ให้หนูพกเครื่องดักฟังทั้งวันน่ะ ลูก หนูเปิด เปิดแล้ว เดี๋ยว จะไปแล้วเหรอ ยังกินไม่เสร็จเลย เดี๋ยวหนูไปสายอะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสินอนขี้เกียจตัวนี้นี่ ตื่นสายทุกวันรอแป๊บหนึ่งนะ ก็เมื่อคืนอ่านหนังสืออะนอนฝันได้ทั้งคืน หนูไปละ เดี๋ยวก่อน เสียงถิง เสียงถิง นี่ เอานี่ไป ตอนเรียนถ้าง่วงก็เอามาดมนะทำให้สดชื่น อืมแม่คะ หึ แม่บอกว่า หนูเกิดมาไม่นานพ่อก็ตายแต่ หนูรู้สึกว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ เขายังมีชีวิต ฮะ ในใจลูกไง แม่ หนูไม่คุยด้วยแล้ว ไปแล้วค่ะ ขี่รถระวังด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ระวังตัวด้วย ค่ะ หลันจั่ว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 มีสติไว้ หลันจั่วหลันจั่วดูสิจะเป็นใครหลันจั่วที่ฉันอีไงหลันจั่วหลันจั่วหลันจั่วหรือว่าพิษไหมทองออกฤทธิ์โอ๊ยหลันจั่วหลันจั่วฉันจะช่วยคุณได้ยังไงอะหลันจั่วหลันจั่วหลันจั่วทิ้งน่ะโตเป็นสาวแล้ว เริ่มต่อต้านที่ฉันดูแลเขา เขายังเด็กอยู่ โตขึ้นเขาจะเข้าใจเอง แต่ปัญหาก็คือเขาเป็นข่าวแล้วทำยังไงดีอะฉันกลัวว่า ถ้ามีคนรู้ว่าเขามีพิษงูเถิงอยู่ในตัวแล้วก็ จะทำยังไง อย่าเพิ่งกังวล ต่อไประวังหน่อยก็แล้วกัน หลันจั่ว
ปริศนาในโลกแห่งแมลง ไม่มีใครรู้ฐานะของเขา ได้ยินว่าเขามีแมลงในตัวที่หายาก จึงมีพลังพิเศษเหนือใคร ฉันรู้ คุณกับถิงถิง คิดว่าฉันระแวงเกินไป แต่ปัญหาคือ พิษไหมทองในตัวคุณ และพิษงูเถิงในตัวถิงถิงต่อต้านกัน ไม่อย่างนั้น ครอบครัวเรา เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์ พอครับ อาทิตย์ที่แล้วมีมหาลัย 42 แห่งทั่วประเทศ เชิญคุณไปเป็นวิทยากร อย่างเช่น มหาลัยชีวเคมีภาคใต้ มหาลัยเจ๋อเจียง มหาลัยจงซาง หลิวหง น้อยคนนักที่รู้อดีตของเขา รู้เพียงว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา มีความรู้ทางด้านแมลงกว้างขวางมาก อีก5 วัน จะเป็นงานการประชุมชีววิทยาโลก คุณไม่ไปหาพิษงูเถิง แต่มายืนอยู่ที่นี่ทำไม แต่ว่าเราหาพิษงูเถิงมาตั้งนาน เฮ้ย ในโลกนี้มีเรื่องประหลาดมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น คลิปเมื่อวานนี้ที่มีคนส่งมาให้ ในภาพเห็นชัดเจนณมุมหนึ่งในมหาวิทยาลัย ขณะที่ชายกลุ่มหนึ่งกำลังรังแกผู้หญิง ก็มีงูตัวใหญ่เลื้อยออกมาขู่ชายกลุ่มนั้น แล้วก็ได้เกิดภาพเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อขึ้นค่ะ บังเอิญจริงๆ มหาลัยนี้ก็เชิญคุณไปเป็นวิทยากร ผู้หญิงคนนั้นไง อ๋อ ใช่ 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 ผู้หญิงคนนั้นแหละ ขอทางหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเจ้าเหยียนคุณ วิศวะห้อง 302 ยินดีที่รู้จัก สวัสดีค่ะ หลันเซียงถิง ยินดีที่รู้จักครับ นักศึกษาทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับผอ.หลิว วิทยากรของเราในวันนี้ เชิญค่ะ สวัสดีครับ หลันซินถิง ขอเชิญมาบนเวทีหน่อยครับ อะไรนะ ทำไมอะ หืมคนไหน ทำไม อะ คนนี้ ทำไมต้องเชิญเขา อ๋อ ต้องเชิญกันเลยเหรอ อยู่นั่นไง ไม่เข้าใจคนพิเศษ เกินไปแล้ว หรือเปล่า เขาเป็นใคร ยังไง คุณก็คงจะเหมือนทุกคน ไหวหรือเปล่าเนี่ย ที่สงสัยปรากฏการณ์ในข่าวชิ้นนั้น ถ้าอยากรู้ความจริงก็ต้องทำการทดลอง ทดลองอะไรคะ ทดลองอะไร เอาอยู่ดีๆไฟก็ดับอะไรกันเนี่ย ผอหลิว ขอโทษด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างนี้ทำไมไฟถึงดับได้ล่ะ หายโถ ฉันเองก็แปลกใจ มหาลัยเราไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย พอหลิวคะเซ็นชื่อให้หน่อยได้ไหมคะ อ๋อ อ๋อ ได้สิ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันนะ เชิญค่ะ หลานเซนถิง อ๋อ ผมเห็นคุณอยู่คนเดียวเรื่อยเลย เออ ใช่ งั้นไปด้วยกันไหม โอเค อืม เอ๊ะ จริงสิ คุณเจอเรื่องอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนโต เคยคิดไหมว่าเพราะอะไร ไม่นะ ธรรมชาติมีเรื่องประหลาดมากมาย ใช่ วิทยาศาสตร์ก็ยังมีขีดจำกัด อีกอย่าง รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์
ฮะ ก็มีเหตุผลเมื่อคุณโดนอะไรอะ ฮะ บาดเจ็บเหรอ เป็นไงเจ็บไหม ก็โอเค ผมมีกระดาษฆ่าเชื้อนะ อยู่ๆเป็นแผลได้ยังไงอะต่อไปถ้ามีคนมารังแกคุณอีก บอกผมนะ ผมจะอัดพวกมันเอง เอ๊ะ อะไรเหรอ หล่นมาได้ยังไงนะ มันคือ ไม่มีอะไร อ๋อ เรากลับกันเถอะ ภายหลังฉันถึงรู้ว่า หลังจากหลิวหงรู้ว่าในร่างฉันมีพิษงูเถิง จึงคิดใช้ฉันและผู้หญิงหลายคนที่มีกรุ๊ปเลือดอาบีเป็นพาหะ การสกัดจะทำให้เซลล์พิษงูเถิงในร่างกายของฉันกลายพันธุ์ นี่เป็นแผนการที่เขาคิดใช้พิษกลายพันธุ์ ปล่อยฉันไปปล่อยพวกเราไปสิปล่อยพวกเรานะปล่อยเราไปค่ะปล่อยเราไปสิปล่อยพวกเราเถอะนะปล่อยเราไปปล่อยพวกเราสิเราไม่ปล่อยไง คุณทำได้โดยไม่มีใครรู้เลย พิษงูเถิง ยินดีด้วยครับ พอหลิว เลือดกรุ๊ปอาคนสุดท้าย ฉันจับมาให้คุณแล้วค่ะ พอครับ การใช้พิษกลายพันธุ์ ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้ว เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้าย ช่วยฉันในขั้นตอนสุดท้ายได้ไหม คุณเจอเรื่องอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กจนโต เคยคิดไหมว่าเพราะอะไร ไม่นะ ธรรมชาติมีเรื่องประหลาดมากมาย ใช่ วิทยาศาสตร์ก็ยังมีขีดจำกัด อีกอย่าง รู้ไปก็ไม่มีประโยชน์ ฮะ ก็มีเหตุผล เมื่อคุณโดนอะไร ฮะ บาดเจ็บเหรอ มือของลูกถ้ามาอยู่ๆเป็นแผลขึ้นได้ล่ะ หนูก็ไม่รู้ค่ะ ผมมีกระดาษฆ่าเชื้อ อ๋อจริงสิพอหลิวคนนั้น เป็แผลได้ยังไง แม่ว่าไม่ธรรมดานะ ต่อไปถ้ามีคนมารังแก แม่ คุณอีก โรคขี้ระแวงกำเริบอีกแล้ว ผมจะ คุณยังผอหลิวยังระแวง ยังเหลือคนดีอยู่อีกไหม ใจคนยากอย่างถึง อะไรเหรอ อย่าเชื่อใจคนอื่นง่ายๆ จริงสิ แล้วเพื่อนผู้ชายคนนั้นล่ะอยู่ดีๆทำไมมาตีสนิทด้วยน่ะ อะไรอีกแม่ สงสัยเพื่อนหนูด้วยเหรอ ใจคนยากอย่างถึงเด็กโง่คนนี้นี่ ทำไมเครื่องดักฟังไม่มีเสียงล่ะ มันหล่นออกมา หล่นออกมา จริงๆ กระเป๋าของหนูขาด แม่เอาอุปกรณ์มาเย็บให้ การหายตัวไปอย่างต่อเนื่องของหญิงสาวหลายคนยังปิดคดีไม่ได้ ก็มีหญิงสาวอีกคนหายตัวไป เธอมีชื่อว่าหวังเคอ บัง เมื่อ เคิ คื ล นตอนตี 3ที่ไนท์คลับ สวัสดีค่ะ เราปิดร้านแล้ว มาหาหมอแป๊บเดียว คุณไม่สบายตรงไหน ดูสิ
ฉันหนีฉันหนีฉันหนี แม่ ฉันหนี แม่ แม่ ปกป้องเสียงถิง แม่ ด้วย แม่ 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 แม่มองหนูสิ แม่ แม่มองหนูสิ แม่ ลุกขึ้นเถอะลุกขึ้นเถอะ ปล่อยฉัน ทำไมไม่ยอมบอกว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นอะไรกับแม่ฉัน คุณไม่อยากพูดฉันไม่ฝืนใจ แต่คุณบอกฉันเรื่องหนึ่งได้ไหม เธออยากรู้อะไร เมื่อคืนที่ฉันถูกพิษ กลิ่นนั้นบอกได้ว่าเป็นพิษงูหางกระดิ่งที่หายากจากเหลียวเจียง มันทำให้เกิดภาพหลอน มีชาวเหลียวเจียงไม่กี่คนที่ทำได้ จะตามหาคนคนนั้นได้ยังไง ฉันจะแก้แค้น มีเหน็บเอวเหลียวเจียงตีมาจากเหล็กหวิน มีไม่กี่คนที่มี คุณไม่รู้แล้วใครจะรู้ ต่อไป เธอจะเข้าใจเอง ยืนอยู่ตรงนั้นแอบดูฉันทำไม ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ เสี่ยวหลิง ผู้รักสันโดษมีสมญาว่าหมอแมลง จับแมลงมาทำยารักษาโรคร้าย แต่ไม่มีใครรู้ประวัติที่มาของเขา เกิดอะไรขึ้น เสียใจด้วย ตอนเช้าเป็นข่าว ตอนเย็นก็ลงมือ เห็นทีคุณที่จะจับหลันเซียงถิง ไม่ธรรมดา อืม
ดูสีหน้าเธอ ก็รู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่ ฉันขอเตือนก่อนนะ พิษไหมทองในตัวเธอ ต้านกับพิษงูเถิงในตัวเขา เวลาที่เธอเข้าใกล้เขา ก็จะดึงกลิ่นงูออกมา ไหมแถวนั้นก็จะมาทำร้ายเขา และเธอต้องใช้เลือดตัวเอง ปล่อยกลิ่นไหมทองกบกลิ่นงูเถิง ไล่พวกไหมไป ดังนั้น ฉันมาวันนี้ เพราะอยากให้เธอเตรียมของให้3 อย่าง เธอบ้าไปแล้วเหรอ เซียวหลิง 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 ปล่อยฉันนะ ตอนนั้นที่เธอตกเหว จนเกือบตาย ฉันผ่านไปก็เลยช่วยเธอเอาไว้ ฉันเอาพิษไหมทองใส่เข้าไปในตัวเธอซูเปอร์เอ็มไซม์ทำให้เธอรอด เธออยู่ได้เพราะมัน เข้าใจไหมว่าแปลว่าอะไร ฉันรู้ถ้าถอนพิษจะอยู่ได้แค่7 วัน แต่ตอนนี้บ้านฉันแตก ลูกสาวก็ถูกตามฆ่า ฉันมีทางเลือกอะไรอีก ขอร้องล่ะ เซียวหลิง ชาติที่แล้วฉันคงติดค้างเธอ คิดดีแล้วใช่ไหม พิษไหมทอง คนคนนี้ ไม่ธรรมดา พอหลิว ผมขอถามหน่อย พิษไหมทองคือ พิษไหมทองเนี่ย ใช้พิษแมลงร้าย81 ชนิดจากเหลียวเจียงปรุงเคี่ยว9 รอบ เป็นราชาแห่งพิษ เอนไซม์ต่อต้านไวชราของมัน อยู่ร่วมกับคนได้ แถมทำให้เซลล์มีอายุยืนขึ้น มันทำให้ คนผู้นั้นไม่แก่ชรา ฮะ พิษแบบนี้ควรเป็นของคุณ แต่พิษไหมทองละลายอยู่ในเลือด คนอยู่พิษก็อยู่ จะหายไปเมื่อโฮสต์ตาย ใครก็เอาไปไม่ได้ น่าเสียดาย ฉันไม่กลัวตาย ที่ฉันกลับมา ก็เพื่อรายงาน เรื่องพิษไหมทอง ตอนนี้ ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ในช่วงนี้ไม่มีอะไรแน่นอน โทษเธอไม่ได้หรอกลุกขึ้นเถอะ งานใหญ่ใกล้สำเร็จแล้ว กลัวแต่จะมีคนมาทำให้มันเสียเรื่อง และเราไม่รู้ว่าพวกมันเป็นใคร งานยากแล้ว พอหลิว คือว่าผมมีอยู่วิธีหนึ่ง ถ้าผมปลอมเป็นนักศึกษาตีสนิทกับหลันเซียนถิง เป็นเพื่อนสนิทกับเขา นอกจากจะรู้ว่าหมอนั่นเป็นใคร ยังเป็นการช่วยเหลือคุณด้วย ทำอย่างนี้จะชัดเจนเกินไปไหม ความจริงคือว่า ก่อนที่คุณจะไปเป็นวิทยากร ผมได้ลงมือไปแล้ว สวัสดีครับ ต่อไปต้องระวังนะ เหย็นคุณ ครับ ใช้ได้เลย ฉลาดมาก ไม่คุณสอนมาดีต่างหากแหละ นายแผนเยอะอย่างนี้ ถ้าสักวันนายหันมาเล่นงานฉัน จะทำยังไง คือขอโทษครับ ผมไม่ควรทำอย่างนี้ ขอโทษครับ ฉันล้อนายเล่นนะ แต่ฉันขอเตือนไว้ หลันเซนถิงคนนี้ อาจจะไม่ได้จัดการง่าย ผมจะจำเอาไว้ครับ เราจะสนับสนุนนาย แสดงให้ดี
ไปเถอะ ขอบคุณครับที่ให้โอกาส เอาแต่ใช้กำลังอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ ต้องใช้สมองด้วย เจ้าเหยียนคุณ จอมวางแผน ไว้ใจไม่ได้ ใจคนยากอย่างถึง เหมือนกันทุกคนล่ะ พอหลิว ฉันจงรักภักดีต่อคุณนะคะ ฉันเหนื่อยแล้ว เธอก็ไปเถอะ นั่นก็เพราะว่า ฉันใช้พิษรักกับเธอไง หลานเสนถิง คุณมาได้ไงอะ ผมได้ยินข่าวที่โรงเรียนเลยเป็นห่วง เป็นไงบ้างอะคุณอยู่บ้านคนเดียวเหรอ ตำรวจมาเก็บหลักฐานหรือยัง มาแล้ว ไม่ต้องกลัวนะ คุณยังมีผม ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมจะปกป้องคุณเอง เฮ้ยหยุดนะ เจ็บไหม อ๋อ ไม่เป็นไร ออกมาทำไม ไม่รู้หรือว่าอันตราย ยุ่งอะไรด้วย นั่ง อ๋อ ฉันไปเอายามาให้ คุณเป็นใคร ผมเป็นเพื่อนเขา แล้วคุณล่ะ พอหลิว นี่รูปของเขาค่ะ เป็นไปได้ยังไง เขาเป็นเพื่อนเก่าฉัน ฉันอยากเจอเขาสักหน่อย อ๋อ ไม่ได้ ต้องรีบไปจากที่นี่ ไหมบินที่อยู่ในน้ำเต้า เตรียมไว้ให้คุณใช่ไหม มันทำหน้าที่ส่งสาร ไหมบินที่ปาหมามีความโดดเด่น เมื่อมันได้กลิ่นพิษร้ายแรงจากแมลง ก็จะส่งเสียงร้องความถี่สูง ซึ่งคนทั่วไปจะได้ยินเหมือนกับเสียงจักจั่นร้อง แต่สำหรับไหมบิน จะได้ยินชัดเจนในรัศมี5 ลี้ ซึ่งแม่ฉันเอามาส่งข่าวให้คุณ ฉันไม่สนว่าคุณเป็นอะไรกับแม่ฉัน ความแค้นนี้จะแก้แค้นเอง แก้แค้นเอง จะแก้แค้นยังไง ผมแนะนำให้ไปหาผอหลิว เขามีความรู้เยอะ ต้องช่วยคุณได้แน่ ใครคือพอหลิว อ๋อ ใช่ จากความรู้ของเขา จะต้องรู้เบาะแสมากมาย นี่คือผอหลิวฮะจริงสิ ผมหาที่อยู่ของเขาให้คุณแล้วนะอ๋อ ถ้าฉันไม่อนุญาต เธอไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ไมฉันต้องเชื่อคุณ คุณเป็นอะไรกับฉัน พอหลิวเป็นเพื่อนของฉัน เธออยากรู้อะไร ฉันไปถามให้ ทำไมจะต้องเชื่อคุณ เพราะแม่ของเธอสั่งเสียเอาไว้ ปกป้อง เสียงถิง นี่คือพอหลิว เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์ พ่อฉันกับหลิวหงเคยเป็นเพื่อนรักกัน ตอนถูกเกณฑ์ไปใช้แรงงานที่ชนบท พวกเขาแอบหาร่องรอย และค้นคว้าเกี่ยวกับตัวคุณ ความหวังอยู่ที่เรา2 คนแล้ว สู้ไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน อืม ต่อมาวันหนึ่งตอนพ่อฉันไปทำงานบังเอิญได้เจองูเถิงในตำนาน คิดไม่ถึงว่าพอหลิวหงรู้ก็คิดเพาะงูเถิงในร่างกายมัน ไม่ได้ อยากทำก็ทำเอง ฉันไม่ทำ นายหลานจัว การทำให้ยีนกลายพันธุ์เพราะปัจจัยภายนอกจากการเร่งของซูเปอร์เอนไซม์ให้งูวิวัฒนาการในร่างกายมนุษย์ คือการทดลองใช้พิษกลายพันธุ์แต่พ่อฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องอันตรายและฝืนกฎธรรมชาติ เอามาให้ฉัน หลานจัว 20 ปีแล้ว หน้าของนาย ไม่เปลี่ยนไปเลยสักนิด ใช่แล้ว แต่นายเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม นายอยากจะนั่งลงแล้วคุยกับฉันไหม ว่าเกิดอะไรขึ้นกับนายบ้าง มีผู้หญิงหายตัวไปอีกแล้ว คุณเป็นใคร ฉันกับพ่อ คือว่าฉันเป็นเพื่อนกับเจ้าของบ้านหลังนี้ เขาให้ฉันมาเฝ้าพวกเธอ เฝ้าพวกเราเหรอ ไม่ให้เธอ2 คนอยู่ด้วยกันตามลำพัง เดี๋ยวผิดผี ประตูล็อกจากข้างใน คุณเข้ามาได้ยังไง อย่ากวนฉันอ่านข่าว วันนี้มีหญิงสาวคนหนึ่งหายไปตอนกลางคืนอีกแล้ว ใน3 เดือนมานี้ มีหญิงคนที่ 8 ที่หายตัวไป ผู้หญิงคนที่ 8 นี้ เป็นเพื่อนม.ปลายของฉัน อ๋อ ขอโทษนะ พ่อหลิว ทำไมเหรอ เซ็นชื่อให้ฉันหน่อยได้ไหม หลันจัว นายติดตามงานของฉัน ไม่รู้ว่า นายตั้งใจอ่านหนังสือเล่มนี้หรือเปล่า ยังไม่ทันได้อ่าน แต่ที่ฉันอยากรู้คือ นายทำอะไรอยู่ รู้อยู่แล้ว ว่านายไม่สนใจผลงานของฉัน หลิวหง นายจะทดลองใช้พิษกลายพันธุ์ในตำนานเลย อะไรคือตำนาน ฉันวิจัยมา10 กว่าปี มันมีความเป็นไปได้นี่นะ แต่นายเอาออกมาไม่ได้ เพราะมันมีอีกปัจจัยหนึ่ง คือใช้พิษกลายพันธุ์ของสาวเลือดกรุ๊ปอาหมายความว่าการทดลองนี้ จะต้องแลกเปลี่ยนด้วยชีวิตของคนบริสุทธิ์อีกจำนวนมาก นายรู้ไหม ในโลกนี้
เป็นโลกของปลาใหญ่กินปลาเล็ก ฉันขอบอกข่าวดีนายอีกเรื่อง อีก3 วัน งานการประชุมชีววิทยาโลกจะเริ่มขึ้น ถึงเวลานั้น ฉันจะใช้โอกาสนี้ ประกาศให้โลกนี้ได้รับรู้ถึงการทดลอง ที่ยิ่งใหญ่ในโลกวิทยาศาสตร์ นายบ้าไปแล้ว เอาคนเป็นๆมาทดลอง ฝีมือนายจริงด้วย แล้วยังไง นายยังกล้า เล่นมากระดานนี้กับฉันไหมล่ะ ฉันกลัวนายจะแพ้ ฉันจะบอกให้ ไม่ว่าใคร ก็หยุดการวิจัยของฉันไม่ได้ ฉันไม่มีทางใจอ่อนเด็ดขาด เรื่องที่ต้องทำ ฉันยอมแลกด้วยชีวิต ก็ต้องทำให้สำเร็จ ปล่อยเขา พอหลิว ปล่อยเข้าไปอาจเสียงานนะ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดเหรอ เล็กไป เพราะความต้องการของฉันทำให้เมียนายต้องตาย ตอนนี้ ยังจะเอาชีวิตลูกสาวนายอีก ฉันทำอย่างนี้ อาจไร้น้ำใจไปหน่อย วันนี้ที่ปล่อยนายไปถือเป็นการชดเชย นายไม่ต้องชดเชย และนายไม่ใช่เพื่อนฉันอีก ได้ ออกจากประตูนี้ไป เรา2 คนไม่ใช่นายตาย ก็เป็นฉันตาย ตอนเธออายุ 8 เดือน ตรวจพบว่ามีเนื้อร้ายในหลอดเลือดหัวใจ รักษาไม่หาย เพื่อช่วยเธอ พ่อเธอเอาพิษงูถึง ใส่เข้าไปในตัวเธอ แล้วใช้ซูเปอร์เอนไซม์รักษาเซลล์ในตัวเธอ แต่ว่าพิษพวกเธอกลับต่อต้านกัน เพื่อปกป้องเธอ เขาเลยต้องอยู่ห่างๆเธอ ที่เธอไม่รู้ก็คือ หลายปีมาเนี้ยพ่อของเธอ อยู่ในที่ที่ห่างไป5 ลี้ ปกป้องเธออยู่เสมอ เขาเป็นไงบ้าง ที่เธอพูดกับหลิวหง เขาได้ยินหมดแล้ว นี่เป็นเสื้อผ้าของเธอที่ฉันเก็บมันจากบ้าน ไปกับฉันเถอะ ไปไหน ที่ไกลมาก ไม่ไป นี่ทำไมคุณป่าเถื่อนอย่างเนี้ย ฉันไม่ไป เฮ้ย คุณจับเธอไปอย่างนี้ไม่ได้นะ น้องชาย พอแค่นี้เถอะ พอได้ไงอะผมเป็นเพื่อนเขาต้องปกป้องเขาฮะ ฉันขับเอง จะพาฉันไปไหนอ่ะเฮ้ยฉันไม่ไป อย่างน้อยก็บอกสิว่าจะไปไหนอะ ปล่อยฉัน ปล่อยฉันนะ จะพาฉันไปไหนอ่ะ ปล่อยฉัน บ้าเหรอ ขับรถอยู่นะอ่ะอันตราย ปล่อยนะฮะเอ่อ
ลันเซียงถิงหลันเซียงถิงเธอทำอะไรอะฉันทำทุกอย่างไปเพื่อปกป้องเธอนะ ไม่ต้องมาปกป้องฉัน รู้ไหมว่าฉันต้องการอะไร ต้องการอะไรก็บอกสิ ฉันเหลือคุณเป็นญาติสนิทคนเดียว ฉันไม่อยากเสียคุณไป ฉันเพิ่งได้มาได้โปรดอย่าเพิ่งทิ้งฉัน ตายก็ตายด้วยกัน ซึ้งจริง ร้องไห้ทำไมอ่ะ ๆ อย่าเพิ่งพูด ให้ฉันหลั่งน้ำตาออกไหมพอก่อน เฮ้ย ไม่มีเวลาแล้ว คิดดีกว่าว่าจะทำยังไงอ่ะเสียงถิงสงสัยว่า เพื่อนของเขาจะถูกจับตัวไปอะ อะไรนะ พอหลิว นั่นคือ ปืนเหลียวเจียงกระบอกนี้ เก็บรักษามาตั้งแต่สมัยฮ่องเต้กวางซุยมาจนถึงวันนี้ กระสุนปืนทุกนัดของมันทำมาจากพิษแมงมุมเร่ร่อนของพม่า มีอานุภาพร้ายแรง โปรดเชื่อฉันอีกครั้งนะคะ ทำไมฉันจะจัดการเองไม่ได้ ให้ฉันเสียงแทนคุณเถอะค่ะ ฉันคาดหวังในตัวเธอมาก ฉันจะทำเต็มที่ค่ะ งานใหญ่จะต้อง บรรลุเป้าหมาย ระวังตัวด้วย ใครขวางต้องตาย ไปเถอะ ค่ะ หวังเคอเพื่อนมปลายของหนู คือ1 ใน 8 คนที่หายไป เพราะเลือดของเขาเป็นกรุ๊ปเลือดอาบีที่หายาก ตอนนั้นในห้องเรียนต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ หนูเลยจำได้ โอเค เรียบร้อย ที่แท้ทั้ง 8 คนมีกรุ๊ปเลือด RB งั้นเราก็แน่ใจได้แล้ว ว่าทั้ง 8 คนนี้ถูกหลิวหงจับไปกลั่นพิษกลายพันธุ์ ขั้นต่อไป ถ้าเราพบที่อยู่ของทั้ง 8 คนนี้ ก็ทำลายรังของมันได้ ดีจังเลย พวกเรามาฉลองกันเถอะ พวกคุณรอก่อน ผมไปเอาเหล้าให้เองนะ เล่ามาแล้วเล่ามาแล้ว มา เพื่องานที่กำลังจะสำเร็จดื่มกันเถอะ ดื่ม ดื่ม นี่เสียงถิงเธอจะเป็นเด็ก อย่าดื่มดีกว่า เธอก็ยังเป็นเด็กอ่ะ ก็ดื่มไม่ได้เหรอ มา เราดื่มกัน เฮ้ยอ๋อฮะ เป็นอะไร เขาถูกพิษ เป็นไปได้ยังไง ทำไมมองผมอย่างนั้นน่ะ
ผมไม่ได้ทำนะ เมื่อกี้ตอนอยู่ในบ้าน ผมเห็นแมลงตกอยู่ในเหล้าผมเลยปัดออกไป ผมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ ทำยังไงดีล่ะ พาเขาไปที่ห้องยาฉัน แก้พิษให้เขา ครับ นายไม่ต้องตามมา เซ็งถิง คุณต้องเชื่อผมนะ ผมไม่ได้ทำจริง ฉันเชื่อคุณ ฉันต้องถอนพิษให้หลันจั่วห้ามคนรบกวนจะหาทางหยุดพวกเขาไว้ มานี่อืมมือ เอาออกมา ๆ พอครับ หลันจั่วถูกพิษ หลันเซียงถิงก็ถูกคนของเราจับมาแล้ว ดีมาก เสียงถิงล่ะ พอหลิว พอหลิว เสื้อผ้าชุดนี้เท่ดีนี่ ถ้าเธอชอบแล้วก็ เธอตายไปครบ7 วัน ฉันจะเผาไปให้ ใจดีจริง หลันจั่ว หลันจั่ว จะไปไหนอะคิดว่าเขาจะรอคุณดื่มชาในออฟฟิศเหรอ หลีกไป ๆ พอหลิว ยังไงพวกเราก็ต้องตาย ทำดีกับเราหน่อยได้ไหม อย่างเช่น เปลี่ยนที่ดีๆหน่อย ดูสิหนอนเฉาเต็มไปหมด คุณคงไม่คิด จะเอาเสาไม้อย่างนี้มาทำโรงให้พวกเรานะ เห็นวงไม้บางขนาดนี้ ก็รู้ว่าเป็นต้นไม้โตเร็ว อยู่ได้ไม่นานก็ผุพัง ไม่แค่นั้นนะ ดูเสาหินปูนพวกนี้ มียางมะตอยออกมา เห็นได้ชัดซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในอากาศสูงเกินไป สาวน้อย พูดมากอย่างนี้ กลัวใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไร แค่แป๊บเดียวก็จะไม่รู้สึกตัวแล้ว หนอนเฉา มันอาศัยอยู่ในดินที่ชื้นแล้วก็เย็น ซัลเฟอร์ไดออกไซด์สูงมากๆ ต้องมีโรงงานเคมีอยู่ใกล้ เสาไม้เป็นต้นไม้ที่โตเร็ว ต้นไม้ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อยู่ใกล้โรงงานก็ถูกต้อง ๆ โรงงานเคมีเมืองเหยียนหลี มีป่าต้นไม้โตเร็ว และมีพื้นที่กว้างใหญ่ใต้ดิน ชานเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือ มีหลุมหลบภัยอยู่ที่นั่น เห็นทีจะคงห้ามเธอไม่ได้ แม้ว่าไม่มีไหมทองอยู่ในตัวเธอแล้ว
แต่สิ่งที่หมอยาต้องมีก็ขาดไม่ได้ พอหลิว ทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วค่ะ เริ่มได้ หลิวหงอยู่เดี๋ยวนี้นะ คุณฆ่าผู้หญิงพวกนี้เพื่อประโยชน์ของตัวเองได้ยังไงอะหยุดนะ หยุดสิ บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดนะ อย่านะ อย่า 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 หลานเซนถิง อย่า ฉันจะตอบคำถามเธอ ในสายตาเธอ ชีวิตของพวกเขาธรรมดาเหลือเกิน แต่ในสายตาฉัน พวกเขาคือผู้กล้า เพื่อการทดลองสำคัญทางวิทยาศาสตร์ พวกเขาเสียสละ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่ เธอควรภูมิใจ ในตัวพวกเขา ไม่ใช่เหรอ ไม่ ฉันส่งเธอแค่นี้นะ ชาตินี้ ฉันติดค้างเธอมาก ขอคืนชาติหน้านะ ชาติหน้า ฉันไม่อยากเจอเธอแล้ว แต่ฉันมีคำถาม ที่อยากถาม ตอนนั้นฉันสร้างตัวมาครึ่งศตวรรษ เมื่อเจอเธอครั้งแรกที่ใต้หน้าผา ก็รู้สึกชอบเธอแล้ว ฉันเลยยอมเอาพิษไหมทอง สกัดมาให้เธอ น่าเสียดาย เธอเห็นฉันเป็นเพียงแค่เพื่อน เธอกลับไปตอนปี 79 ฉันก็แอบตามไปด้วย ฉันไม่ขออยู่กับเธอตลอดไป แต่ฉันก็ยังหวัง ที่จะได้อยู่กับเธอ ฉันจึงอยากถามเธอว่า เธอรู้สึก ชอบฉันบ้างไหม ถึงแม้ จะเป็นเวลา แค่ครู่เดียว อย่านะ หลันจัวก็คือหลันจัว
นายหยุดได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ฉันค้นพบแล้วว่า โลกใบนี้ ก็เหมือนป่าแห่งหนึ่ง มนุษย์ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ต้องต่อสู้ ถึงจะอยู่รอด พวกเขาไม่เคยคิดสู้กับนาย เสียงถิงกับผู้หญิงอีก8 คน พวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ คนธรรมดาอย่างพวกนาย ทำไมถึงคิดไม่ได้กันนะ โลกใบนี้มีคน 6,000 ล้านคน แค่9 ชีวิต จำนวนน้อยนิดเหลือเกิน แต่สามารถผลักดันโลกนี้ให้พัฒนาไปได้นายไม่คิดว่าคุ้มค่าเหรอ ฉันไม่คิดอย่างนั้น สงครามทุกครั้งในประวัติศาสตร์ ก็อ้างว่าทำเพื่อคุณธรรม นายก็เหมือนกัน เฮ้ย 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 เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ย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 เสียงถิงเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ เจ้าหญิง เจ้าเหย็นคุณ แกจะทำอะไร ทำอะไรน่ะเหรอ พิษงูถึงเป็นของฉัน ใครก็ห้ามแตะ ทำไมกัน ทำไมนายถึงอยากได้นะ ทำไม ฉันเป็นสุนัขรับใช้ตั้งนาน งานใหญ่ใกล้จะสำเร็จแล้ว พิษงูเถิงล้ำค่าอย่างนี้ คุณไม่อยากได้เหรอ ฉันอยากได้ ก็เพื่อ การทดลองที่ยิ่งใหญ่ ฉันจะทำให้สำเร็จนายไม่เข้าใจหรอก หุบปาก ไม่ต้องพูดมาก พวกนาย2 คนย้ายพิษงูเถิงมาที่ตัวฉันเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่าตายให้หมด เหย็นคุณ นายนี่มันโง่จริงๆ พิษงูเถิงหลอมรวมกับเลือดของเขาแล้ว พวกนายต้องมีวิธีสิฮะ เขาพูดถูก พิษงูเถิงหลอมรวมกับเลือดเสียงถิงแล้ว เอาไปไม่ได้ ก็ได้ งั้นก็ให้เลือดเขาไหลออกมาให้หมดเฮ้ยเฮ้ย ฉันทำงานที่คุณมอบหมายให้ไม่สำเร็จ แต่คุณทำได้ ฉันคิดเสมอ ว่าเธอเป็นหมากตัวหนึ่ง แต่ทำไม ใจฉันถึงรู้สึกเจ็บ ขอโทษ เฮ้ย
วู้ฮู้ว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 ู้เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วย ฉันจะทำให้สำเร็จเฮ้ย เฮ้ย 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 ฉันจะทำให้สำเร็จ ตื่นสักที พ่อ พ่อ จบแล้ว กลับบ้านซะ ช่วยชีวิตฉัน ปรุงพิษมามากมาย แต่ทำไม ต้องมาตายด้วยพิษของตัวเอง ไม่ คุณตายเพราะความโลภ หลันจัว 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 เธอจะตายไม่ได้ เธอยังไม่ตอบคำถามฉันเลยเธอจะตายไม่ได้ หลันจัว ตัวเขามีพิษไหมทอง เขาไม่มีวันตายใช่ไหม ก็ถอนพิษเพื่อเธอไปตั้งนานแล้ว ไม่จริง ไม่จริง คุณช่วยเขาได้ไหม ช่วยเขาด้วยได้โปรดช่วยเขาด้วยได้โปรด เธอจะพาเขากลับเหลียวเจียง และไปเดี๋ยวนี้ ฉันไปด้วย หลีกไป คือเป็นของฉันคนเดียว ใครก็ห้ามแย่ง รอสักครู่ค่ะ หลังเรียนจบ ฉันสืบทอดโรงยาต่อจากแม่ กลายเป็นหมอยา แก้พิษให้กับคนที่ถูกพิษ แล้วฉันก็พบว่า มีแต่การกำจัดคนที่คิดค้นพิษ ถึงจะตัดรากถอนโคนได้ ฉันตัดสินใจแล้ว เสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัด ขอสงวนลิขสิทธิ์